รู้ไหมครับแค่เสียงตอนกดปุ่มสตาร์ทเครื่องปั๊มน้ำก็ช่วยให้เรารู้ทันปัญหาก่อนเครื่องพังได้จังหวะที่คุณกดปุ่มสตาร์ทเครื่องปั๊มน้ำเสียงที่เกิดขึ้นในวินาทีแรกสำคัญมากเพราะเสียงเหล่านี้มักบอกอาการผิดปกติที่ซ่อนอยู่เช่นถ้าได้ยินเสียงตึกดังผิดปกติตอนเริ่มหมุนอาจเกิดแรงต้านที่เพลาหรือมอเตอร์ ถ้าได้ยินเสียงหวีดยาวแล้วเงียบไปอาจแปลว่าแบริ่งเริ่มฝืดหรือเสียงหอนสั้นๆแวบเดียวก็อาจมีอากาศค้างในระบบแม้พอเครื่อง running เสียงเหล่านี้จะหายไปแต่ต้นเหตุก็ยังอยู่เหมือนเดิมเหมือนร่างกายที่ยืดไม่สุดตอนเริ่มวิ่งเพราะฉะนั้นอย่ากดสตาร์ทแล้วเดินหนีลองฟังเสียงเครื่องทุกครั้งช่วงสตาร์ทนี่คือวิธีง่ายๆ ที่ช่วยให้คุณป้องกันเครื่องพังได้ดีที่สุดครับ